ปู้คำตุ่นปู้น้อยผีบ้าตำนานนักฆ่าจากบันทึกในห้างป่าไม้ฝรั่งช้างดุที่ในห้างป่าไม้ฝรั่งสมัยก่อนมักเรียกว่าช้างนักฆ่านั้นมักจะไม่ได้รับการฝึกสอนเพียงพอจนเชื่องตั้งแต่เด็กทำให้คงมีสัญชาตญาณสัตว์ป่าอยู่ในตัวสูงโดยปกติการฝึกสอนช้างนั้นจะเริ่มที่การผ่าจ้านหรือพิธีแยกลูกจากแม่เพื่อให้ลูกช้างเลิกติดแม่และหันมารับฟังคำสั่งของควานช้างแทนโดยช้างน้อยจะถูกดันให้เข้าคอกขนาดพอดีตัวภายใต้การไล่คาถาอาคมของหมอช้างเมื่อช้างน้อยสงบลงหลังจากต่อสู้ดิ้นรนจนสุดฤทธิ์และแม่ช้างรู้ว่าตนเองหมดทางช่วยเหลือลูกแล้วต่อจากนั้นก็ถึงเวลาที่ช้างน้อยจะได้รับการฝึกสอนให้รับคำสั่งของควานช้างอย่างไรก็ตามช้างที่ดุร้ายมักจะเป็นช้างที่แข็งแรงและทำงานดีกว่าเชือกอื่นๆหากมีควานช้างที่รู้ใจช้างประเภทนี้จึงเป็นที่ต้องการสูงแต่หัวหน้าควานช้างหรือที่คนล้านนาเรียกแก่ช้างต้องเข้าใจและระมัดระวังในการจัดการกับช้างที่มีนิสัยดุร้ายเช่นนี้มิฉะนั้นอาจนำไปสู่เหตุร้ายสุดสยองขึ้นได้มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งสมัยต้นรัชกาลที่6ที่ป่าลุ่มน้ำแม่ตำเมืองพะเยาที่เล่าไว้โดยในห้างป่าไม้ฝรั่งของบริษัทบอมเบย์เบอร์มาที่ชื่อมิสเตอร์ลีวิลเลียมส์ดังปรากฏในรูปที่แห่งนั้นมีแก่ช้างคนหนึ่งชื่อว่ามองโปชิตบุคคลผู้นี้มีนิสัยรักสันโดษทำงานหนักชนิดที่เรียกว่าชีวิตมีแต่งานเท่านั้นไม่มีเพื่อนฝูงไม่คบหาใครจนดูเหมือนว่าไม่มีใครรักและเขาก็ไม่รักใครมองโปชิตเข้มงวดกับควานช้างในการทำงานเขาจะสั่งให้บรรดาควานออกไปตามช้างที่ปล่อยให้หากินตั้งแต่ช่วงบ่ายวันก่อนเพื่อนำกลับมาอาบน้ำตั้งแต่ก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นและเมื่อควานนำช้างมาถึงพื้นที่ทำงานเพื่อใส่เครื่องหลังและผูกโซ่ลากสูงซึ่งก็เป็นช่วงที่กุ๊กของปางไม้จะนำข้าวเหนียวพร้อมกับข้าวใส่กล่องมายื่นให้บรรดาควานช้างแต่มองโปชิตจะไม่ยอมให้ควานลงจากคอช้างเพื่อนั่งพักทานข้าวเขาจะให้นั่งกินบนคอช้างนั่นแหละพร้อมทำงานไปด้วยเลยแม่มองโปชิตเข้มงวดกับลูกน้องแต่เขาก็มีบารมีมากพอที่จะควบคุมบรรดาควานช้างเหมือนกำนันปกครองลูกบ้านจนเขาเหล่านั้นพากันเรียกมองโปชิตติดปากว่าพ่อหลวงแต่บารมีของเขากลับไม่เพียงพอที่จะไปต่อแยกับนักเวงใหญ่นามว่าปู้คำตุ่นซึ่งได้ชื่อว่าเป็นช้างนักฆ่าปู้คำตุ่นมีรูปร่างและหน้าตาแปลกไปจากช้างเชือกอื่นๆมีตาเล็กสีเหลืองส้มดูดุร้ายเหมือนตาจระเข้ขณะที่ช้างเชือกอื่นมีในตาอ่อนโยนสีน้ำตาลมีการเล่าลือกันว่าโอกาสที่ควานช้างเชือกนี้จะถูกกระหน่ำแทงและกระทืบซ้ำเป็นไปได้เสมอทั้งนี้ขึ้นกับสติความเชี่ยวชาญและโชคของควานผู้นั้นวิลเลียมส์เล่าว่าเมื่อครั้งที่เขาย้ายมาจากป่าลุ่มน้ำแม่วังมาถึงป่าแม่ตำใหม่ๆเมื่อเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2458เพื่อสร้างทางเกวียนและกำกับการขนส่งโดยเกวียนเทียมควายจากป่าแห่งนี้ไปลอยน้ำที่ห้วยแม่หยวกก่อนล่องสู่แม่น้ำยมเขาได้ไปตรวจดูความพร้อมของบรรดาช้างลากไม้ของบริษัทที่เพิ่งกลับมาจากการพักงาน3 เดือนในช่วงฤดูร้อนหลังตรวจความเรียบร้อยและควานช้างก็ทยอยนำช้างออกไปจนหมดแล้ววิลเลียมส์จึงเอ่ยปากถามมองโปชิตด้วยภาษาพื้นเมืองเพื่อยืนยันให้แน่ใจว่าช้างมีอยู่เท่าที่เห็นใช่หรือไม่หมดแล้วแม่นก็แต่มองโปชิตกลับตอบมาท่ามกลางความประหลาดใจของวิลเลียมส์ว่ายังในห้างยังมีปู้คำตุนพูดแล้วมองโปชิตก็ตะโกนสั่งการจากนั้นจึงเห็นควานช้างบนคอช้างพลายดำทะมึนค่อยๆโผล่ออกมาจากหลังกอไผ่ที่ห่างออกไปริมปางไม้ปู้คำตุนเป็นช้างที่มีรูปร่างสันทัดงาแหลมสมส่วนและมีรัศมีอำมหิตแฝงอยู่ในตัวตามมาด้านหลังนักเรงใหญ่เชือกนี้คือควานตีนพร้อมหอกยาวปลายแหลม
ในขณะที่ช้างเชือกอื่นรวมทั้งบรรดาคนงานต้องรีบเดินหนีให้ห่างไปไกลเพื่อความปลอดภัยเมื่อควานคอพาปูคำตุ่นเดินมายืนตรงหน้ามิสเตอร์วิลเลียมส์ช้างเชือกนี้ก็ชูงวงมาทางเขาเพื่อดมกลิ่นคนแปลกหน้าและทำท่าจะเข้าทำร้ายด้วยควานตีนต้องเอาหอกปลายแหลมทิ่มไปที่แก้มของปูคำตุ่นเพื่อเตือนสติพร้อมตะโกนขู่เสียงดังรั่นนิ่มขณะที่ควานคอก็สับตะขอเหล็กลงไปบนหัวช้างวันนั้นจึงเป็นการแนะนำตัวปูคำตุ่นให้วิลเลียมส์ได้รู้จักอยากสมศักดิ์ศรีช้างดุปกติมีช้างลากไม้เพียง1 ใน 100เท่านั้นที่เป็นช้างนักฆ่าแต่ช้างประเภทนี้เป็นช้างที่แข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่ายและหากควานช้างรู้ใจจะทำงานได้ดีกว่าช้างเชือกอื่นอย่างไรก็ตามควานช้างประเภทนี้มักหายากเพราะเสี่ยงตายได้ทุกเวลาดังนั้นพวกเขาจึงได้รับค่าจ้างสูงซึ่งก็ต้องแลกกับการเจียดเงินจำนวนไม่น้อยไปกับยาฝิ่นเพื่อคลายความวิตกกังวลเพราะความประมาทเล็กๆน้อยๆในการจัดการกับช้างนักฆ่าไม่ว่าตกปลอกไม่เรียบร้อยหรือบังคับให้ช้างทำงานหนักเกินไปในวันที่อากาศร้อนจัดมักตามมาด้วยเหตุการณ์สยองขวัญดังที่เกิดขึ้นในอีก3 เดือนต่อมาช่วงกลางฤดูฝนในบ่ายวันนั้นควานช้างลูกน้องของหม่องโปชิตกระหืดกระหอบมาหามิสเตอร์วิลเลียมส์ในสำนักงานเพื่อแจ้งข่าวร้ายแก่เขาว่าหม่องโปชิตแก่ช้างผู้รักสันโดษได้เสียชีวิตไปแล้วพร้อมเล่าเหตุการณ์สยองขวัญครั้งนั้นให้ฟังว่าใกล้เที่ยงของวันนั้นขณะที่ช้างทำไม้ได้เวลาหยุดงานกันแล้วแต่ยังเหลือซุงท่อนใหญ่2-3 ท่อนที่ต้องลากไปรวมหมอนด้วยที่ปูคำตุ่นเป็นช้างแข็งแรงหม่องโปชิตจึงสั่งให้ควานนำปูคำตุ่นไปลากซุงเหล่านั้นแต่เมื่อปูคำตุ่นเดินไปถึงท่อนซุงที่เหลือควานตีนสังเกตเห็นปูคำตุ่นเริ่มหงุดหงิดจึงเดินไปบอกหม่องโปชิตว่าปูคำตุ่นเหนื่อยและเริ่มโกรธแล้วควานช้างผู้นี้ยังเล่าต่ออีกว่าแทนที่หม่องโปชิตจะฟังคำทัดทานจากควานตีนและให้ปูคำตุ่นหยุดพักแต่กลับตะคอกใส่ควานตีนผู้นั้นและบอกควานตีนยื่นหอกมาเขาจะไปจัดการผูกโซ่เองถ้าคิงกัวมานี่เอาหอกมาเดี๋ยวหาไปดึงโซ่คนเดียวควานช้างลูกน้องหม่องโปชิตยังเล่าเหตุการณ์สุดสยองที่เกิดขึ้นโดยฉับพลันให้มิสเตอร์วิลเลียมฟังโดยใช้คำว่าพ่อหลวงเป็นสรรพนามแทนชื่อหม่องโปชิตที่พวกเขานับถือปูคำตุนมันเร็วแต่เร็วกว่าบัดเอางวงสวุดดึงหอกลุดมือป่อหลวงแล้วก็ฮัดแอวเอาฟาดกระปื้นมันยังโตยไปแตงและหย่ำซ้ำแล้วก็เอางวงฮัดโจ้งป่อหลวงเข้าไปในโคไผ่ไม่นานจากนั้นเมื่อควานช้างลูกน้องหม่องโปชิตพาวิลเลียมส์เดินทางไปดูที่เกิดเหตุพลางชี้ให้ดูกอไผ่ที่หม่องโปชิตประสบเคราะห์กรรมครั้งนั้นเขาก็เห็นเศษเสื้อผ้าของหม่องโปชิตยังคงห้อยติดอยู่ตามกอไผ่เป็นที่สยดสยองยิ่งนักซึ่งก็เป็นประจักษ์พยานถึงสัญชาตญาณป่าของปูคำตุนนักเลงใหญ่เชือกนี้เป็นอย่างดีขอแถมท้ายอีกเรื่องของช้างนักฆ่าที่แผ่รัศมีมาตั้งแต่สมัยปลายรัชกาลที่5จนกระทั่งถึงรัชกาลที่9เรียกว่าอยู่มาถึง5 แผ่นดินคือช้างพลายระดับตำนานแต่กลับมีสร้อยห้อยท้ายชื่อว่าผีบ้าทั้งนี้เพราะเป็นช้างที่คุ้มดีคุ้มร้ายเหมือนคนสติไม่ดีโดยไม่เกี่ยวข้องใดๆกับอาการตกมันทั้งสิ้นมิสเตอร์เอลเดอร์ผู้จัดการป่าไม้บริษัทสยามฟอเรสต์บันทึกไว้ว่าครั้งหนึ่งสมัยช่วงต้นรัชกาลที่6ขณะที่เขาเข้าไปค้างแรมในป่าโดยมีช้างพลายที่ชื่อปูน้อยร่วมเดินทางไปด้วยในคืนหนึ่งขณะที่เขากำลังจะงีบหลับไม่รู้ปูน้อยเกิดขัดหูขัดตาอะไรขึ้นมาจึงเดินดุ่มๆเข้ามาทำลายข้าวของหน้าเต็นท์ของเขาทำให้เอลเดอร์จับกระแสอำมหิตได้รีบเพ่นแนบพร้อมมุงกันยุงที่ยุ่งเหยิงพันอยู่รอบกายเพราะไม่มีเวลาแม้แต่จะแหวกมุงหนีก่อนที่ในเสี้ยววินาทีต่อมาปูน้อยจะเข้ารื้อทำลายเต็นท์พร้อมทั้งเครื่องใช้ไม้สอย
จนราบพนาสูงปูน้อยจึงได้สมญานามผีบ้าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาช้างเชือกนี้มีอายุยืนยาวอยู่คู่บารมีในห้างป่าไม้ผู้จัดการบริษัทสยามฟอเรสต์มาหลายคนตั้งแต่มิสเตอร์เอลเดอร์มิสเตอร์มาร์ตินจนถึงผู้จัดการบริษัทคนสุดท้ายก่อนที่บริษัทหมดสัญญาสัมปทานนั่นคือมิสเตอร์ฮาร์ทเลย์ซึ่งมีบิดาของผมทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการในกรณีของมิสเตอร์ฮาร์ทเลย์ขณะที่เขาทำงานกำกับดูแลการขนส่งไม้สักโดยรถไฟเล็กจากป่าภาคตะวันออกของอำเภอพะเยาเพื่อมาลอยน้ำที่บ้านนาปรังริมฝั่งแม่น้ำยมของอำเภอปงเขาต้องเตือนเพื่อนที่เป็นครูชื่อแฟรงค์เอ็กเซลซึ่งขึ้นมาเยี่ยมจากกรุงเทพเมื่อปีพ.ศ. 2475ให้อยู่ห่างๆปูน้อยเข้าไว้แม้ว่าขณะนั้นช้างเชือกนี้จะอายุมากแล้วก็ตามเพราะเขาไม่ต้องการส่งเพื่อนกลับในหีบศพเนื่องจากจนถึงขณะนั้นปูน้อยได้เหยียบควานช้างตายไปหลายรายช้างเชือกนี้น่าจะล้มไปนานแล้วแต่ชื่อของปูน้อยผีบ้ายังคงปรากฏเป็นตำนานในเอกสารหลายชิ้นมาจนปัจจุบัน